วันนี้นะคะเราจะพูดถึงระบบการเงินที่สามารถปล้นเงินได้อย่างอ่อนโยนที่สุดแต่อานุภาพทำลายล้างคือระดับโลกสิ่งนั้นคือระบบการเงินที่เรียกว่าเงินเฟียดหรือว่าเงินที่รัฐบาลผลิตนั่นเองครับซึ่งใช่ระบบเงินเฟียดเนี่ยนะคะมันเป็นระบบที่สามารถปล้นความมั่งคั่งของประชาชนออกไปได้อย่างถูกกฎหมายไม่ใช้กำลังไม่มีตัวเลขตัวแดงในบัญชีไม่มีตัวเลขติดลบอะไรทั้งนั้นและแทบจะไม่มีใครรู้ตัวด้วยซ้ำนอกจากคนที่เข้าใจระบบซึ่งคนที่จะเข้าใจระบบการเงินนะคะอย่างแรกเลยก็คือจะต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างเงินคือ money และสกุลเงินคือ currency ค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นการเงิน101สำหรับต้นปีนี้เลยก็ได้นะคะแล้วเราจะติดตามข่าวได้สนุกมากขึ้นซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเงินที่เป็น money กับสกุลเงิน currency เนี่ยมันต่างกันยังไงและถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเห็นเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันกำลังอ่อนค่าลงเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอย่างเดียวเลยที่กำลังหนุนหลังดอลลาร์มันกำลังสลายหายไปพร้อมกับหลักฐานด้วยว่ามันกำลังเสื่อมไปอะไรหนุนหลังดอลลาร์เหรอคะไม่ใช่ทองแน่นอนค่ะและนั่นก็คือสาเหตุให้เมื่อปี 2025 ที่ผ่านมาทองคำที่ไม่ได้สร้างกำไรไม่ได้สร้างผลประกอบการอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่โลหะเงาๆเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาได้ตั้ง 60% และนี่ยิ่งเสริมกำลังให้กับระบบเงินเฟียดสามารถขโมยความมั่งคั่งจากประชาชนอย่างอ่อนโยนไปได้มากขึ้นสนับสนุนข้อมูลระบบการเงินปล้นนะจ๊ะอย่างอ่อนโยนกันได้ที่ช่อง Sai Money Monster ที่ QR Code นี้เลยค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันค่ะคุยเล่นกันอย่างแบบสนุกสนานอย่าตีกันแล้วก็ที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อว่าทรายลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันไงแล้วที่สำคัญช่องทราย Happy Monster นะคะกลับมาทำต่อแล้วกลับไปดูกันได้ถ้าอยากจะดูทรายแบบหนาวจังเลยในอ่างน้ำแข็งไปดูระบบการเงินปล้นเธออย่างอ่อนโยนกันดีกว่าค่ะมีคำพูดดังของเมเรย์ รอสบาร์ดนะคะบอกว่าเฟียดคือเครื่องจักรสำหรับการยึดความมั่งคั่งที่ซ่อนเร้นค่ะยิ่งรัฐบาลพิมพ์เงินขึ้นมามากเท่าไหร่ยิ่งมีสกุลเงินออกมามากเท่าไหร่หน่วยเงินหรือว่าแบงค์1 ใบเนี่ยมันก็จะยิ่งมีค่าลดลงพวกเขาหลอกให้เราเชื่อว่าสกุลเงินคือเงินหลอกให้เราเชื่อว่าเงินเฟ้อคือการเติบโตและหลอกให้เราเชื่อว่านี่คือความมั่งคั่งเดี๋ยวในคลิปเนี่ยจะมีอธิบายรายละเอียดของคำพูดที่ทรายกล่าวไปนี่เลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะทรายอยากจะยังไม่ขายของทรายอยากจะอธิบายก่อนค่ะว่าทำไมปีที่ผ่านมา 2025 ทองคำมันถึงแพงขึ้นตั้ง 60% ทั้งที่ทองคำเนี่ยทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นแค่โลหะทองเงาอ่ะมันสร้างกำไรไม่ได้มันสร้างผลประกอบการทางเศรษฐกิจไม่ได้มันไม่มี value ไม่มีบริการไม่มี product หรือว่า service อะไรทางเศรษฐกิจทั้งนั้นแต่แพงขึ้นมาได้ตั้ง 60% เพราะอะไรส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าธนาคารกลางทั่วโลกเขาซื้อทองคำกันเพิ่มใช่เพราะฉะนั้นคำถามต่อมาเลยก็คืออันนี้น้ำมะพร้าวคำถามต่อมาเลยก็คือทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงจะต้องซื้อทองคำเยอะขนาดนั้นเมื่อปี 2025มันก็เป็นเพราะว่าใช่กระจายความเสี่ยงก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไร geopolitics เนาะสงครามงั้นงุนงี้ตีกันเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์สหรัฐมันน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาติตะวันตกไปยึดเงินรัสเซียเอาไว้ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองละซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาจะกระจายความเสี่ยงก็ใช่จะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่มันลดลงก็ใช่อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาต้องซื้อทองคำกันไว้เยอะขนาดนั้นก็คือเขากำลังรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าและกำลังสร้างระบบการเงินขึ้นมาใหม่ให้มันเป็นระบบที่เรียกว่าความมั่งคั่งที่มันจับต้องได้อะซึ่งคำว่าความมั่งคั่งที่จับต้องได้มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นทองที่แน่ๆไม่ใช่ทองกระดาษต้องเป็นทองคำแท่งแบบรูปได้คลำได้หรืออาจจะไม่ใช่ถึงขั้นแบบเอามือจับรูปได้คลำได้แต่อย่างน้อยจะต้องเป็นสินทรัพย์ที่พิมพ์เพิ่มเองไม่ได้อะอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าปีนี้เราอยากจะเสพเรื่องการเงินให้สนุกมากขึ้นก็คือเราจะต้องเข้าใจมากขึ้นใช่ปะวิธีการเข้าใจมากขึ้นอย่างหนึ่งคือเราจะต้องแยกให้ออกนะคะระหว่างเงินที่เป็นเงินแท้ๆเรียกว่า money กับเงินที่มันเป็นแบบสกุลเงินcurrency มันเหมือนและแตกต่างกัน
น้อยนิดมหาศาลค่ะเอาจริงๆทุกวันนี้เนี่ยทั้งทรายแล้วก็คิดว่าทุกๆคนเลยนะคะเราแทบจะไม่ได้ใช้มันนี่ที่เป็นมันนี่จริงๆกันเลยค่ะเราใช้ currency ค่ะเราใช้สกุลเงินไม่ว่าคุณจะแบบจับใจใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินไปซื้อกาแฟก็คือคุณใช้เงินบาทใช่ป่ะอันนั้น currency หรือคุณจะบินไปต่างประเทศไปเที่ยวญี่ปุ่นคุณใช้เงินเยนก็ currency คุณกดช้อปปิ้งออนไลน์นะมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศคุณใช้ดอลลาร์คุณก็ใช้ currency เหมือนกันคุณไม่ได้ใช้มันนี่เลยค่ะเราทำให้โดนเข้าใจผิดว่ามันนี่กับ currency คือสิ่งเดียวกันใช้เหมือนกันอะไรใดๆอย่างนี้ทั้งที่จริงแล้วไม่เหมือนกันเลยแล้วมันไม่เหมือนกันนิดเดียวแหละแต่เป็นน้อยนิดที่แบบโหมันส่งผลกับการเงินยิ่งใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามานิยามกันเลยนะคะว่า currency คืออะไร money คืออะไรเราเริ่มจาก currency หรือว่าสกุลเงินกันก่อนเลยซึ่งนิยามของ currency นะคะก็คือ 1. เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ค่ะ 2. คือเป็นหน่วยบัญชีได้ 3. คือพกพาได้ 4. คือทนทาน 5. คือสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าทรายเอาเงินของทรายไปแลกกับเงินของคุณเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเหมือนกับว่าแบงค์พันของเรา2คนเนี่ยมันก็จะมีค่าเป็นแบงค์พันเท่ากันแลกเปลี่ยนกันได้ไม่มีแบงค์พันของใครที่มันใหญ่เท่าฝาบ้านหรอกนะคะแบงค์พันใหญ่เท่าฝาบ้านมันใหญ่กว่าแบงค์พันคนอื่นทั้งหมดนี้ก็คือคุณสมบัติของคำว่าสกุลเงินหรือ currency ค่ะแล้วมันต่างจาก money ยังไงใช่ปะ money ที่เป็นเงินแท้ๆมันมีคุณสมบัติเดียวกันเป๊ะเลย 5-6 ข้อนี้นะคะเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันแค่1ข้อเท่านั้นค่ะที่ money มันเพิ่มขึ้นมาคือความเป็น store of value สามารถรักษามูลค่าของตัวเองเอาไว้ได้ค่ะมีแค่ money นะที่รักษามูลค่าของตัวเองเอาไว้ได้ currency ไม่จำเป็นสิ่งนี้ก็แปลว่าถ้า currency หรือสกุลเงินไม่จำเป็นจะต้องเป็น store of value ไม่ต้องรักษามูลค่าที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ให้ได้ก็พิมพ์เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ดิเรานึกภาพออกปะยิ่งพิมพ์จำนวนเงินขึ้นมาเพิ่มหลักหน่วยของมันมันก็จะยิ่งมีค่าน้อยลงไงแล้วเรามาดูกันนะว่าโลกใบนี้พิมพ์เงินกันแบบโอ้โหฉ่ำมากมายขนาดไหนจริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่เขาจะดูจาก M2 ซึ่งมันจะเห็นแบบจำนวนการพิมพ์เงินที่มันชัดที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะให้ดูจาก global money supply ก็คือรวมเงินทุกอย่างในโลกใบนี้เลยว่ามันเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดไหนนะคะเราจะเห็นว่ามันโตแรงมากๆค่ะมันโตจาก26 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2000 นะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น142 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 คือมูลค่าของทรัพย์สินอะไรใดๆมันคงไม่ได้เพิ่มขึ้นตามได้มากขนาดนั้นหรอกนะคะแต่จำนวนหน่วยของเงินมันเพิ่มขึ้นค่ะและสิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าโอ้โหดาวโลกรวยจังเลยเงินเยอะไม่ใช่มันแค่หน่วยเงินค่ะที่มันเยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ค่าของแต่ละหน่วยมันยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆและในขณะที่มูลค่าของสินทรัพย์มันไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้นแต่หน่วยเงินมันเยอะขึ้นเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ทองคำหรือว่าบิตคอยหรือว่าสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นดีๆบางตัวเนี่ยมันดูแพงมากๆเลยค่ะไม่ได้เป็นเพราะว่าสินทรัพย์มันมูลค่าเยอะขึ้นมูลค่าของสินทรัพย์มันเท่าเดิมค่ะแต่ค่าของเงินมันน้อยลงซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าใจเหตุผลนี้คุณจะเห็นภาพกว้างของระบบการเงินได้ดีขึ้นค่ะอย่างแรกเลยก็คือว่าเอาจริงเงินเฟ้อไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ปะวะไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเงินเฟ้อไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญนะน่าจะเป็นระบบที่มีการดีไซน์เอาไว้อย่างอัจฉริยะมากๆเงินเฟ้อเหมือนดีไซน์มาด้วยความตั้งใจในระบบการเงินให้มันล้นก้นคุณล้นก้นประชาชนทุกคนไปเรื่อยๆนะคะให้แบบว่าเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปนะเงินของเราเนี่ยนะมันจะมีค่าลดลงทีละนิดและสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องวิ่งแข่งเอาเวลาเอาแรงกายเอาแรงใจเอาชีวิตของเราไปทำงานเพื่อที่จะแลกเงินมาไปจนชั่วชีวิตก็ไม่น่าจบไปจนชั่วลูกชั่วหลานแบบนี้เลยดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำมาหากินแล้วหาเงินเป็นเงินเฟียดได้เนี่ยนะคะแล้วคุณเก็บออมเอาไว้เป็นเงินเฟียดเนี่ยมันก็จะแปลว่าความมั่งคั่งของคุณจะถูกดูดออกไปด้วยระบบทีละนิดตลอดเวลาและตลอดไปตราบเท่าที่ยังมีการพิมพ์เงินอยู่ในระบบซึ่งเขาพิมพ์ตลอดค่ะและถ้าถามว่าความมั่งคั่งของคุณถูกดูดออกมาดูดออกไปไหนหรือมันก็ดูดออกไปหาคนที่เป็นคนผลิตสกุลเงินนั่นเองเรียกว่าเงินเฟ้อนะคะมันคือระบบที่มันสามารถปล้นเงินได้อย่างอ่อนโยนเขาไม่ต้องมาแตะต้องโดนตัวคุณเขาไม่ต้องแตะต้องโดนเงินของคุณด้วยซ้ำแต่เขาสามารถดูดความมั่งคั่งของคุณออกไปได้ด้วยระบบ
สะดวกมากนะในทางกลับกันนะคะสมมติว่าถ้าระบบการเงินเนี่ยมันเป็นทองคำหรือมันเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามที่มันพิมพ์เพิ่มไม่ได้เนี่ยหนังมันจะคนละม้วนเลยนะเพราะรัฐบาลพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยค่ะคือโลกจะสงบสุขเร็วขึ้นอาจจะไม่ได้สงบสุขมากขึ้นสงบสุขเร็วขึ้นเพราะว่าถ้าเวลาทำสงครามอะรัฐบาลไม่สามารถหาเงินทุนในการทำสงครามเพิ่มจากการพิมพ์เงินได้เพราะฉะนั้นวิธีที่จะแบบรักษาประเทศรักษาเศรษฐกิจให้ได้ดีที่สุดคือสงบศึกให้เร็วที่สุดทั้ง2ฝ่ายแต่จะบอกเลยว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสงครามที่มันยืดเยื้อยาวนานมาได้หลายปีเนี่ยเหตุผลเดียวเลยคือรัฐบาลพิมพ์เงินมาเป็นทุนสงครามค่ะต่อมาคือระบบเศรษฐกิจมันจะเติบโตแบบแข็งแรงกว่านี้คือมันจะไม่มีหรอกระบบที่แบบว่าโอ้โหคลื่นการล้มละลายระเนระนาดบริษัทซอมบี้คอมพานีอะไรแบบนี้เพราะว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไม่ได้เติบโตด้วยหนี้หรือจะไม่ได้เติบโตด้วยเครดิตค่ะเพราะรัฐบาลจะไม่สามารถอัดเงินเข้าระบบได้ซึ่งการอัดเงินเข้าระบบไปเป็นกำไรให้กับบริษัทอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็น subsidies เองเลยตรงๆหรือว่าการที่จะปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำๆอะไรแบบนี้ข้อต่อมาคือรัฐบาลจะไม่สามารถกำอำนาจการเงินของประชาชนได้ค่ะคิดดูนะทุกวันนี้อย่างประเทศจีนนะถ้าเกิดว่าใครทำผิดกฎรัฐบาลไม่ชอบรัฐบาลทำไงอายัดเงินแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เป็นเงินอะคือทองคำเหมือนอย่างตอน Gold Standard อะประชาชนก็มีอำนาจในการต่อรองกับรัฐบาลเพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลอยากได้ทุนเพิ่มอยากจะเรียรายทุนเพิ่มจากประชาชนก็จะต้องมาขอความเห็นชอบของประชาชนค่ะไม่ใช่ว่าจะสามารถแบบพิมพ์เงินเพิ่มได้เลยแล้วก็เงินของเราก็จะลดมูลค่าไปแบบนั้นและสุดท้ายคนที่มีอำนาจในการแบบควบคุมประชาชนอย่างแท้จริงก็คือคนที่ควบคุมเงินคนที่เป็นเจ้าของเงินที่แท้จริงก็คือใช่รัฐบาลข้อต่อมาคือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลธนาคารกลางหรือว่าสถาบันการเงินนะคะเขาจะต้องดำเนินนโยบายที่แบบมีระเบียบมากกว่านี้อีกมากๆเลยเพราะว่ามันจะระบบเครดิตอ่ะมันจะไม่มีแต่จริงๆระบบเครดิตไม่มีมันจะรอดจริงปะวะอันนี้ไม่แน่ใจไม่น่ารอดและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยรัฐบาลของแต่ละประเทศอาจจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะมันอาจจะเป็นการกระจายอำนาจที่ประชาชนก็มีส่วนที่จะมีอำนาจด้วยได้เพราะอำนาจของรัฐบาลจะถูกพันธนาการด้วยระบบทองคำเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประเทศไหนก็ตามซึ่งจริงๆสิ่งนี้มันเคยเหมือนเกิดขึ้นไปแล้วเกือบจะเกิดขึ้นแล้วรัฐบาลที่เป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเขาพอได้ชิมลางสิ่งนี้ไปบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วเขารู้สึกว่าไม่เอาไม่ชอบมันก็เลยทำให้ปี1933ประธานาธิบดีรูสเวลล์ประกาศยึดทองคำจากประชาชนก็ไม่เชิงว่ายึดหรอกเรียกว่าบังคับให้ประชาชนเอามาขายให้รัฐบาลดีกว่าบอกให้ประชาชนนะที่ถือทองอยู่เฮ้ยยูเอาทองมาขายให้รัฐบาลเลยตอนนั้นรัฐบาลบังคับซื้อไปที่ราคาออนซ์ละ 20.67 ดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็พอประชาชนขายทองให้รัฐบาลใช่ป่ะ20กว่าดอลลาร์รัฐบาลก็เอาแบงก์ดอลลาร์ไปแล้วเดี๋ยวมาแลกเป็นทองเมื่อไหร่ก็ได้นะแบบสบายใจได้ตอนนั้นเนี่ยแบงก์1ดอลลาร์นะเขามีเขียนเลยว่าสามารถเอามาแลกเป็นทองได้แบบนี้แล้วพอรัฐบาลเขาแบบเก็บซื้อทองจากประชาชนมาได้จนแบบพอใจแล้วเนี่ยนะในปี1934เนี่ยรัฐบาลก็ได้กระทำการบางอย่างผ่านกฎหมายที่ชื่อว่า Gold Reserve Act ค่ะคือรัฐบาลเอาทองมาแล้วเอาแบงก์ดอลลาร์ไปให้ประชาชนแล้วทองอยู่ที่รัฐบาลนะรัฐบาลบอกว่าปรับขึ้นราคาทองคำไปเลยจ้าจากเดิมก็คือ 20.67 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมเพิ่มขึ้นไปเป็น35ดอลลาร์สหรัฐต่อออนมันคือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ขึ้นจาก20กว่าไปเป็น35ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะก็คือเอา35ตั้งลบด้วย20เนี่ยเราก็จะได้โอเคภายใน1ปีขึ้นมา 14.33 ดอลลาร์สหรัฐ 14.33 ดอลลาร์สหรัฐหาร 20.67 ไปเลยค่ะแปลว่าภายใน1ปีทองคำที่รัฐบาลเก็บมามูลค่าเด้งไปเลย 69% แค่เปลี่ยนวิธีการบันทึกบัญชีแต่ในฝั่งตรงข้ามประชาชนที่ถือกระดาษความมั่งคั่งก็ติดลบ 69% เหมือนกันโหดปะล่ะนั่นคือบทเรียนเรื่องสกุลเงินครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกเลยนะคะยังไม่จบซึ่งหลังจากนั้นนะคะที่การประชุมเบรนตันวูดค่ะปี1944โลกทั้งใบเนี่ยมาประชุมเบรนตันวูดกับสหรัฐอเมริกานะคะก็ตัดสินใจที่จะผูกสกุลเงินของตัวเองทั้งโลกเลยนะคะเอาไว้กับดอลลาร์สหรัฐโดยที่ดอลลาร์สหรัฐก็คือผูกกับทองคำอีกทีใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้สหรัฐอเมริกาเขาก็ดำรงเศรษฐกิจไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ปรากฏว่าอยากจะให้เศรษฐกิจมันบูมมันดีอะไรงูงี้งั้นก็มีการพิมพ์เงินพิมพ์ไปพิมพ์มาพิมพ์เยอะเกินกว่าทองคำที่สำรองเอาไว้ค่ะซึ่งตอนนั้นหลายๆประเทศเขาก็มีเริ่มกันแล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยอเมริกาพิมพ์เงินเกินทองปะวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็พิมพ์เกินจริงๆแหละค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเขาเอามาแก้ไขสถานการณ์ตอนนั้นก็คือไม่ได้หาทองเพิ่มแต่ดิลิงก์ค่ะตัดข
ขาดทองคำจากดอลลาร์สหรัฐมันไปเลยจ้ะก็เลยทำให้ปี 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะคะออกมาประกาศเลยว่าต่อไปนี้ดอลลาร์ไม่ได้หนุนด้วยทองคำอีกต่อไปซึ่งตอนนั้นนะคะอดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาอลันกรีนสแปนเคยพูดเอาไว้ว่าในกรณีที่โลกไม่มีมาตรฐานทองคำแล้วมันจะไม่มีทางปกป้องเงินฝากจากการถูกยึดความมั่งคั่งโดยระบบเงินเฟ้อได้มันจะไม่มีการเก็บรักษามูลค่าที่ปลอดภัยเพราะถ้ามีรัฐบาลจะทำการถือครองคือยึดมันเหมือนอย่างที่ทำกับทองคำเพราะว่าระบบเงินเฟ้อนะคะคือระบบที่ออกแบบมาอย่างดีแล้วค่ะให้รัฐบาลสามารถที่จะดูดความมั่งคั่งของประชาชนออกไปได้อย่างถูกกฎหมายใช่ไหมคะซึ่งสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่แบบมีรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอคือรายได้ไม่เพิ่มนะหรือว่ายิ่งคนที่จะต้องใช้เงินเก็บแล้วอย่างเช่นคนเกษียณอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งรู้สึกเยอะขึ้นมากๆว่าแบบเงินที่เขาเก็บมาได้ทำไมมันซื้อของได้น้อยลงขนาดนี้เพราะว่าเงินเฟ้อมันแรงแล้วก็ทุกอย่างมันแพงขึ้นรู้สึกค่ะแต่มันก็จะมีบางคนบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกยังไงเนี่ยฉันเก่งฉันสามารถที่จะทำมาหากินได้เงินมาแซงแบบอัตราเงินเฟ้อแน่นอนมีคนแบบนั้นอยู่แต่เอาจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าคุณหาเงินได้มากขนาดนั้นแต่ว่ายังเก็บออมเป็นเงินเฟียดอยู่เนี่ยนะยังไงเนี่ยมูลค่าหรือว่าความมั่งคั่งในเงินของคุณมันก็จะถูกดูดออกไปกับระบบเงินเฟ้ออยู่ดีซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟียดทุกสกุลมีอายุค่ะมีอายุไขแปลว่ามันมีวันจบสิ้นซึ่งพวกเราเกิดและเติบโตขึ้นมาในยุคเงินเฟียดที่เรียกว่าดอลลาร์สหรัฐคือทุกสกุลเงินผูกอยู่กับดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นความเป็นความตายของดอลลาร์สหรัฐมีผลกับเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คือดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนค่าลงมากเลยในปี 2025 ใช่ไหมคะ1ปีที่ผ่านมาโอ้โหติดลบลงไปประมาณ 9% เนี่ยคือเยอะนะคะมันก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาค่ะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างเดียวที่กำลังค้ำค่าของดอลลาร์สหรัฐอยู่มันเสื่อมซึ่งไออย่างเดียวที่ค้ำดอลลาร์สหรัฐอยู่ไม่ใช่ทองคำแน่นอนค่ะแต่มันคืออะไรเดี๋ยวมาบอกแต่มันจะมีคนสงสัยว่าวันนี้พี่ทรายดื่มกาแฟอะไรคะอร่อยไหมอร่อยค่ะนี่เลยแอตติโมนะคะเบอร์รี่บีซี่อันนี้น้องสาวพี่ทรายทำน้องสาวพี่ทรายสวยมากสวยระดับนางงามมีมงวาร์ป IG ไว้ให้ห้ามจีบเพราะว่านี่น้องเราส่วนถ้าใครอยากจะลองกาแฟน้องเราก็คือเดี๋ยวเราติดตะกร้าไว้ให้อันนี้พี่ทรายเอามากินเบอร์รี่บีซี่เนี่ยมันจะแบบติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะเป็นแบบฟิลรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่ทรายกินกับน้ำมะพร้าวมันก็จะได้อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวที่จิบกันมาตลอดทั้งคลิปแล้วแบบฟิลดีมากเธอต้องลองเนี่ยมันก็จะเป็นช็อตๆแบบนี้เห็นไหมเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะไปกดลองมาชิมกันแต่สิ่งเดียวที่มันค้ำดอลลาร์สหรัฐอยู่คือความเชื่อมั่นค่ะซึ่งมันกำลังเสื่อมสลายแบบเยอะด้วยแล้วก็มีหลักฐานเป็นตัวเลขออกมาหลายชิ้นตัวเลขหนึ่งที่บอกถึงความเชื่อมั่นในสินทรัพย์สหรัฐได้ดีที่สุดเลยก็คือบอนด์ยิลด์ยิ่งบอนด์ให้ยิลด์สูงแปลว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยต่ำลงนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูบอนด์ยิลด์รุ่น10ปีถอยหลังไป5ปีจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะบอนด์ยิลด์เนี่ยถือว่าสูงมากนะคะจาก5ปีนับถอยหลังไปตอนนี้อยู่ที่ 4.15% เพราะว่าประเทศต่างๆเริ่มกังวลแล้วนะคะว่าสหรัฐอเมริกาจะสามารถชำระหนี้ได้จริงหรือเปล่าหนี้ของสหรัฐอเมริกา38 ล้านดอลลาร์สหรัฐมันไม่มีแผนที่แบบว่าเป็นรูปเป็นร่างเป็นชัดเจนหรอกนะคะว่าทำยังไงถึงจะสามารถชดใช้เงินก้อนนี้ได้นอกจากว่าการส่งออกเงินเฟ้อไปเรื่อยๆในขณะที่งบประมาณรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็น่ากังวลเพราะว่าติดลบอยู่ 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐและชาร์ตนี้แสดงให้เห็นว่าต่างชาติเนี่ยลดการถือครองสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐลงมาจากราวๆเคยสูงถึง 75% นะคะเมื่อปี 2001 ตอนนี้อยู่ต่ำกว่า 58% คือในปี 2025 และถ้าเปรียบเทียบกับคำพูดหนึ่งของ Warren Buffett นะคะที่บอกว่าในระยะยาวสินทรัพย์เนี่ยจะกลับคืนสู่มูลค่าที่แท้จริงของมันอาจจะตอบคำถามว่าทำไมเงินเฟียดทุกสกุลที่ผ่านมาถึงมีวันหมดอายุเพราะมีคนเคยสมมตินะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแบงค์พัน1 ใบย้อนเวลากลับไปในอดีตการสัก 1,000 ปีเพื่อที่จะไปถามคนวันนั้นว่าไอ้แบงค์เนี้ยมูลค่าเท่าไหร่คนในวันนั้นก็จะตอบว่าก็มูลค่าเท่ากับกระดาษ1 ใบแค่นั้นและเมื่อความเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐลดลงมันก็เลยทำให้นานาประเทศนะคะเริ่มที่จะสร้างระบบการเงินขึ้นมาใหม่ที่มันจะสามารถจับต้องได้ยกตัวอย่างเช่นจีนสร้าง Gold Corridor ทรายเคยทำคลิปเอาไว้ไปดูกันได้นี่อาจจะเป็นเหตุผลใหญ่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยแห่ซื้อทองคำกันมากๆตั้งแต่ปีที่แล้วซื้อมามากแม้ว่าราคามันจะแพงมากแต่มันก็ยังซื้อมากจนเหมือนกับว่าจริงๆแล้วที่เราคิดว่ามันแพงมันอาจจะยังถูกมากๆอยู่หรือเปล่าส่วนพวกเราที่ถูกขังอยู่ในระบบการเงินแบบค่อนข้างจะรัดกุมอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนอกจากเอาตัวเองไปอยู่ในข้างเดียวกันกับคนที่ได้ประโยชน์วิธีก็เลือกสินทรัพย์ที่เป็น
ข้างเดียวกับเขาอะค่ะ